ผมไม่ได้มองว่าขยะเฮ้ยนี่ขยะสกปรกผมไม่ได้มองอย่างนั้นความคิดก่อให้เกิดพฤติกรรมและพฤติกรรมเนี่ยมันจะก่อให้เกิดความเคยชินและความเคยชินนี่แหละพอเราไปเห็นขยะที่ไหนแล้วก็มาเก็บอย่าทิ้งขยะวัฒนธรรมรักโลกจริงๆแล้วเป็นประเด็นที่ตัวเองตั้งคำถามมาโดยตลอดค่ะเพราะว่าตัวเองเห็นงานโฆษณาประชาสัมพันธ์เรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมมานานกว่า30ปีแต่ทำไมปัจจุบันเรายังต้องรณรงค์เรื่องง่ายๆเช่นการทิ้งขยะให้ลงถังหรือจริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นแค่กระแสที่ทำให้เราดูดีหรือเป็นเพราะว่าบางคนทำเพราะว่าห่วงใยโลกจริงๆกระแสวัฒนธรรมรักโลกเป็นที่พูดถึงมากขึ้นในปัจจุบันหลังจากที่เกรตา ทุนเบิร์กเยาวชนชาวสวีเดนรณรงค์เรียกร้องให้ตระหนักถึงสภาวะโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ทั่วโลกกล้าแสดงออกทางความคิดรวมถึงเป็นการปลุกจิตสำนึกเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับในประเทศไทยเองปรากฏการณ์มาเรียมเสียชีวิตน้ำมันรั่วในทะเลภาคตะวันออกการทิ้งขยะอุตสาหกรรมสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาจนเกิดเป็นคำถามที่ตามมาว่าทำไมการรักษาสิ่งแวดล้อมในบ้านเราจึงยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ควรจะเป็นกระแสการรักโลกจากการรณรงค์ของเกรตา ทุนเบิร์กมีผลส่งต่อมายังประเทศไทยเช่นกันโดยผ่านคนรุ่นใหม่ที่เรียกร้องให้สังคมหันมาสนใจเรื่องธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมากขึ้นจริงๆแล้วนะคะบ้านเรามีคนรักโลกนะคะซ่อนตัวอยู่มากมายทุกคนทุกแห่งนะคะแต่ไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์หรือโฆษณาให้ใครทราบนะคะอย่างเช่นลุงโกวิทคนนี้ค่ะลุงโกวิทหาของเก่ามากว่า30ปีแล้วค่ะความยาวนานของอาชีพทำให้เขากลายเป็นคนรักขยะของเก่านี่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของตัวเองในปัจจุบันผมถือว่าผมไปเจอเนี่ยผมแทบยกมือไหว้ว่าอันนี้ขายได้วันนี้จะได้ตังค์จะได้เงินใช้นี่ผมถือว่ามีความสุขที่สุดถ้าวันไหนไปไม่เจอเนี่ยห่อเหี่ยวหัวใจ คือวันนั้นไม่ได้เงินแม้อาชีพเก็บของเก่าขายหรือที่เราเรียกกันว่าซาเล้งดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกับความรักโลกเพราะคนขับซาเล้งทำไปเพื่อความอยู่รอดของตนเองแต่ความจริงแล้วจิตสำนึกในเรื่องสิ่งแวดล้อมค่อนข้างเข้มข้นทีเดียวในฐานะนักวิจัยด้านสิ่งแวดล้อมและผู้เชี่ยวชาญด้านขยะพลาสติกดร.นรมนมองว่าสังคมไทยควรขอบคุณคนเก็บของเก่าเหล่านี้เพราะพวกเขาเป็นจุดเริ่มต้นให้กับหลายภาคส่วนในการให้ความสำคัญกับการแยกขยะณตอนนั้นเรารับรู้แค่ว่าทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางแล้วเราก็รู้สึกว่าหมดหน้าที่เราแหละใครเป็นคนรับต่อไปจากเราถ้าไม่ใช่ซาเล้งถ้าไม่ใช่คนเก็บขยะดังนั้นหนูมองว่าถ้าไม่มีเขาเราแย่ต้องขอบคุณด้วยที่มีเขาอยู่ใครจะหลงเอาทองมาทิ้งให้ขณะที่เจ้าของขยะรังเกียจสิ่งปฏิกูลเหล่านี้แต่สำหรับลุงโกวิทแล้วมันคือสมบัติอันมีค่าเห็นของเก่าที่ขายได้นี่มันเกิดความสุขผมไม่ได้มองว่าขยะเฮ้ยนี่ขยะสกปรกผมไม่ได้มองอย่างนั้นผมถือว่าขยะนี่เป็นเงินเป็นทองกับชีวิตของตัวเอง
ทุกๆ สัปดาห์ลุงโกวิทจะสละเวลาเก็บขวดพลาสติก ที่มีคนโยนทิ้งมาตั้งแต่ต้นทางคลองบ้านมาย่านบางกะปิแล้วไหลลงมาผ่านหลังบ้าน ดูเหมือนการเก็บขวดพลาสติกของลุงโกวิทเป็นพฤติกรรมที่ธรรมดา แต่อย่างน้อยมันได้ช่วยให้ขยะเหล่านี้ไม่ไปอุดตันทางระบายน้ำและพลาสติกเหล่านี้ก็ไม่ไหลลงสู่ทะเล ผมชอบความสะอาดพอสมควรอยู่ ผมเคยคิดว่าเราก็มีความสุขที่จะช่วยคลองสะอาด ที่ผมไปอยู่บ้านชายคลองทุกวันนี้นะบางทีผมตามเก็บเลยนะผมก็ขี่แพผมมาพวกมึงโยนทิ้งทำไมวะเงินทั้งนั้นบางทีผมเคยพูดนะแล้วไอ้เป็นขยะแล้วเขาเคยรวมใส่ถุงคนเรามันต้องมีจิตสำนึกร่วมกันในทางที่จะดูแลให้สะอาด แต่ถ้าคนเดียวทำมันก็ไม่ผ่าน อันดับแรกนะความคิดผมนะคือใครจะคิดหรือไม่คิดผมก็ไม่ทราบเหมือนกันล่ะคือเรามองตัวเราก่อนล่ะ ในขณะที่คนในระดับชาวบ้านมีวิธีการรักโลกในแบบฉบับของตนเอง ขณะเดียวกันระดับองค์กรธุรกิจก็เริ่มเห็นการคิดค้นวิธีการรักษาสิ่งแวดล้อมมากขึ้น พื้นที่ตลาดสี่มุมเมืองก็มีความพยายามที่จะผลักดันเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมในหน่วยงานของตนเอง โดยได้มีการปรับระบบโครงสร้างขององค์กรให้เป็นโมเดลเศรษฐกิจ BCG หรือ Bio-Circular Green Economy เพื่อสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนและลดความสูญเสียในกระบวนการผลิต จริงๆเขาเข้ากับ BCG ได้เพราะว่าตรงไอ้ข้อเขาเข้าทั้ง3ข้อเลยนะเขาเข้าทั้ง3ข้อเขาเป็นแบบชีวภาพด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ตัวที่2คือ Circular เขาสามารถ manage ขยะในองค์กรของเขาซึ่งตลาดถือว่ามีขยะเยอะมากเขาสามารถ generate เงินเข้ามาได้เขาสามารถเอาขยะเนี้ยกลับมาเป็นเงินให้เขาได้อีกแล้วก็ทำให้ทุกคนในตลาดได้ตระหนักรู้อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก ก่อนหน้านั้นเศษใบผักจากการตัดแต่งเหล่านี้จะถูกทิ้งให้เน่าเสียโดยเปล่าประโยชน์ แต่ในปัจจุบันไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีมูลค่ามากขึ้น เศษผักจะมีการนำไปรวบรวมไว้ในถังจัดเก็บ โดยผู้บริหารตลาดสี่มุมเมืองขอความร่วมมือจากพ่อค้าแม่ค้าให้ทิ้งเศษผักตามจุดที่กำหนดไว้ ตอนนี้ปัจจุบันก็มีอยู่ 4 จุดนะครับ ก็จะวนเวียนอยู่ตลอดเวลาทุกวันทั้งวันเลยครับ เพราะว่าปริมาณผักที่เราได้มาต่อวันอยู่เฉลี่ยอยู่ประมาณ 50 ตันต่อวันนะครับ เราก็มีการจัดการโดยรอบตลาดผักที่มีการตัดแต่งนะครับ ผักส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงปลานะครับ ก็อยู่รอบๆจังหวัดปทุมธานีนะครับก็มีทั้งปทุมธานีนครนายกนะครับฉะเชิงเทราปราจีนบุรีที่ลูกค้ามารับแล้วเราไปส่งเปลือกข้าวโพดจุกสับปะรดและเปลือกขนุนจะมีการนำไปผสมเข้าด้วยกัน แล้วจำหน่ายให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโค ส่วนถุงพลาสติกที่ติดมากับเศษใบผักจะมีเจ้าหน้าที่คอยเก็บรวบรวม แล้วนำไปอัดเป็นก้อนเพื่อแปรสภาพให้เป็นวัสดุรีไซเคิล สี่มุมเมืองค่ะก็คือเมืองหนึ่งเลย เราอยู่กันแบบเป็นครอบครัวใหญ่เนาะเรียกว่าเป็นครอบครัวใหญ่มีทั้งแรงงานต่างชาติมีทั้งพ่อค้าแม่ค้ามีคนทุกระดับนะคะมีคนไม่รู้หนังสือก็มีดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะทำยังไงให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมแบบง่ายๆเราเคยทำอะไรที่มันยากพอยากแล้วคนเข้าไม่ถึงการที่ทำอะไรที่มันเป็นพื้นฐานเป็นเบสิกอ่ะมันคือทุกคนสามารถจอยได้แล้วทุกคนจะมีความภูมิใจในสิ่งที่เขาทำเช่นเรื่องแยกขยะเราได้รับความร่วมมือจากทุกคนทั้งพ่อค้าแม่ค้าแรงงานค่ะทุกคนสำคัญหมดเพราะทุกคนคือสมาชิกของครอบครัวเรา
การกำจัดขยะที่ไม่สามารถรีไซเคิลหรือขยะกำพร้าเป็นตัวอย่างหนึ่งของหน่วยงานราชการที่ตระหนักในด้านสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ปัจจุบันหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนกำลังตื่นตัวเรื่องโมเดลเศรษฐกิจ BCG ซึ่งกำหนดให้เป็นวาระแห่งชาติ โดยได้แนวคิดมาจากโลกตะวันตก มันเริ่มจากความสนใจส่วนตัวของตัวดิฉันเองอะนะคะก็พอดีมองเห็นว่าขยะปัญหาขยะนี่มันเป็นปัญหาค่อนข้างหนักหนาสาหัสนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นกรุงเทพนะคะหลังจากนั้นมาก็เลยมาเชิญชวนทางบุคลากรที่กรมนะคะว่าเรามาทำโครงการขยะกำพร้ากัน การสร้างพื้นที่จัดกิจกรรม ขยะกำพร้าสัญจรทำให้ผู้คนในกรุงเทพมีทางเลือกมากขึ้นในการกำจัดขยะ การขนย้ายข้าวของหนีน้ำท่วมครั้งใหญ่เมื่อปี 2554 ทำให้ครอบครัวของภารดีเริ่มตระหนักถึงการสะสมสมบัติมากเกินความจำเป็นในชีวิตประจำวัน เธอเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างจริงจัง เริ่มที่ตัวเราอะค่ะเริ่มแบบผมเราก็เริ่มแบบเริ่มไม่ทำอะไรกับมัน เริ่มตัดสั้นซอยอะไรอย่างเงี้ยทำแค่น้อยๆเสื้อผ้าปกติเป็นคนใช้เสื้อผ้ามือสองอยู่แล้วค่ะคือชอบซื้อเสื้อผ้ามือสองฉะนั้นเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ แต่ก็ไม่ใช่ไม่ซื้อนะก็ซื้อแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าการซื้อเสื้อผ้ามือสองเราก็ชอบมันแล้วก็หมุนเวียนแล้วก็ใช้ซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็จีว่ามันต้อง rethinking ค่ะอันดับแรกเลยสมมุติว่าถึงเราจะมีแบบ reuse หรืออะไรแต่ถ้าเราไม่มาปรับจูนที่ความคิดเราก่อนเลยอะค่ะว่าเฮ้ยเราต้องแบบลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยต้องลดอะไรบางอย่างหรือต้องจัดการมันกิจกรรมงานบ้านของเธอเป็นตัวอย่างให้ลูกสาวปฏิบัติตามทำให้ดูนี่แหละค่ะเพราะว่าก็ไม่ต้องไปบอกเขาเพียงแต่เราก็ทำของเราไปเรื่อยๆไม่ได้เชิงถ่ายทอดอะไรทีเทียนก็อาจจะแบบแม่ทำไมแม่ซื้อแต่เสื้อมือสองให้เทียน เทียนอยากได้เสื้อใหม่บางรองเท้าก็ของเก่าดีแล้วก็ใส่ไม่ได้เห็นไหมลูกก็บ่นแล้วก็ขาดไปแล้วแม่ โอเค จะขาดแล้วก็ไม่ต้องแบบไม่ได้ถ่ายทอดอะไรหรอกค่ะเราก็ทำของเราแหละอยู่ที่ว่าเขาจะหยิบสิ่งไหนไปแค่นั้นเองบ้านของภารดีมีการจัดการขยะอย่างเป็นระบบขยะกำพร้าตรงนี้ก็คือไปไหนต่อไม่ได้แล้วค่ะเราก็จะส่ง N15 ซึ่งเขาจะเราก็เก็บไว้เพราะเขาจะมารับแถวกรุงเทพอยู่แล้วค่ะเมื่อรวบรวมขยะกำพร้าได้แล้วก็จะส่งไปยังจุดรับขยะที่ N15 และหน่วยงานต่างๆได้จัดตั้งขึ้น N15 เทคโนโลยีผู้จัดการขยะอุตสาหกรรมแต่รับอาสารับจัดการขยะกำพร้าซึ่ง N15 ออกตระเวนรับขยะเป็นประจำทุกๆสัปดาห์ทั่วกรุงเทพในช่วงเมษาที่ผ่านมาเนี่ยสปีดดีเนี่ยส่งฟรีก็จะมีจากทั่วประเทศเลย10 ตันเยอะมากปกติเนี่ยจากสปีดดีก็จะมีประมาณเดือนละ500 กิโลหรือไม่ก็เต็มที่ก็เดือนละตัน1 ตันนะครับ1,000 กิโลที่ส่งเดือนที่ส่งฟรีเนี่ยมีถึง10 ตัน10.4 ตันนั่นประมาณนั้นนะซึ่งมองว่าถ้าภาครัฐหรือภาคเอกชนที่มีกำลังแล้วมาช่วยแบ่งเบาภาระเรื่องค่าขนส่งพวกนี้ก็จะมีประชาชนร่วมโครงการนี้เยอะขึ้นเราก็จะทำเป็นแบบสิงคโปร์หรือแบบญี่ปุ่นก็ได้ที่มีการคัดแยกขยะและส่งมาอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้ลดภาระของภาครัฐที่จะต้องนำเงินภาษีของประชาชนไปจ่ายเรื่องของค่ากำจัดโรงงานกำจัดขยะ N15 แห่งนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านขยะมาหลาย10 ปีภารกิจหลักของโรงงานกำจัดขยะแห่งนี้ก็คือการย่อยขยะกำพร้าให้เป็นชิ้นส่วนเล็กๆเพื่อนำไปแปรรูปเป็นเชื้อเพลิงใช้ในโรงงานหรือ RDF ที่ย่อมาจาก Refuse Derived Fuel ขยะกำพร้าที่เมื่อตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยประมาณ5 เซนติเมตรนี้เองที่เรียกว่า RDF ซึ่งจะนำไปทำเชื้อเพลิงเพื่อหลอมเหลวปูนและเชื้อเพลิงเพื่อผลิตไฟฟ้า
ในชีวิตประจำวันของมนุษย์ทุกคนมีโอกาสสร้างภาวะโลกร้อนได้ทุกเวลา เช่น การกินอาหารเหลือทิ้ง เศษอาหารที่เหลือจำนวนมากเมื่อเน่าเสียจะก่อให้เกิดก๊าซมีเทนได้ หากเราไม่มีวิธีการจัดการที่ดี ปัจจุบันเราพบว่านอกเหนือจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่สร้างสภาวะโลกร้อนแล้วก๊าซมีเทนที่เกิดจากการทำปศุสัตว์ขนาดใหญ่ และของเน่าเสียจากกองขยะก็มีผลต่อการเพิ่มปริมาณก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศไม่น้อยเช่นกัน อย่างการหมักขยะก็มีมีเทนออกมาบ่อเก็บขยะแล้วก็หมักขยะไว้ในนั้นพวกนี้มีเทนก็จะออกมาแล้วก็พวกภาคเกษตรแล้วก็ปศุสัตว์ต่างๆก็จะมีเทนออกมาอย่างคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือเป็น100 ปีในชั้นบรรยากาศก๊าซมีเทนมีจำนวนระยะเวลาที่อยู่ในชั้นบรรยากาศน้อยกว่านั้นแต่ว่าการดักจับความร้อนของก๊าซมีเทนมากกว่าตัวคาร์บอนไดออกไซด์อันนั้นที่แย่การเริ่มต้นด้วยจุดคัดแยกเศษอาหารเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปเป็นจุดเล็กๆที่จะช่วยยืดอายุของโลกใบนี้ ปัจจุบันการจัดการเรื่องอาหารเหลือพบเห็นได้หลายๆแห่งในประเทศไทย ที่วัดยานเวศกวันมีระบบการจัดการเรื่องอาหารเหลือจากการที่ญาติโยมนำมาถวายพระเป็นจำนวนมากได้เป็นอย่างดีเริ่มต้นคงเริ่มจากต้นทางที่พยายามจะให้ความรู้กับญาติโยมว่าสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับพระหรือกับวัดเป็นยังไงได้บ้างแล้วก็อาจจะไม่ไปเน้นเรื่องของการที่จะเชิญชวนให้ญาติโยมทำบุญด้วยวัตถุสิ่งของหรืออาหารมากจนเกินจำเป็นให้โยมได้ทราบว่าพระที่วัดมีสักกี่รูปแต่ในกรณีของวัดยานเวศกวันอาหารที่มาในแต่ละวันรวมทั้งที่โยมมาถวายที่วัดด้วยเนี่ยก็จะนำมาจัดสรรแล้วก็หลังจากที่พระพิจารณาตักอาหารครบเรียบร้อยแล้วก็จะมีโยมทั้งที่มาช่วยงานที่วัดหรือว่าที่อยู่ในบริเวณรอบวัดก็ได้นำไปใช้ประโยชน์นำไปรับประทานนำไปใช้นะรวมทั้งเอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานกันที่บ้านต่อนะซึ่งก็อาจจะถือว่าเป็นจังหวะหรือการลงตัวที่ดีว่าทรัพยากรก็ถูกกระจายไปใช้ไม่เหลือทิ้งเป็นอาหารดีที่เหลือทิ้งมากเท่าไหร่หัวใจของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่แยกขยะแต่ต้องลดปริมาณขยะแต่เมื่อเราลดเต็มที่เท่าไหร่แล้วไอ้ส่วนที่มันยังมีขยะอยู่ดีก็ช่วยกันแยกอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระก็ช่วยกันแล้วก็ส่งต่อมาชักชวนญาติโยมที่วัดก็เป็นช่วงเริ่มที่ชวนกันรณรงค์แล้วก็ช่วยกันแยกช่วยกันทำเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับมาตั้งหลักว่าเราจะเริ่มต้นการศึกษาในชีวิตโดยการพัฒนาเอาประโยชน์จากการใช้สอยที่แท้จริงรู้ตัวว่าเรากำลังจะบริโภคเพื่ออะไรที่เป็นคุณค่าแท้ไม่ใช่เพื่อความสุขสนุกสนานเท่านั้นจะได้ความหากจะพูดถึงการบริโภคพืชผักแบบรักโลกที่จริงจังขึ้นไปอีกนั้นการกินแบบวีแกนและแพลนท์เบสก็เป็นอีกวิธีหนึ่งซึ่งกระแสการบริโภคแบบวีแกนมีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ไข่หนูกินแล้วหนูจะถ้ากินเยอะๆแล้วจะอ้วกค่ะอ้วกแตก การแพ้นมวัวของน้องมายเป็นสาเหตุให้คุณมิ้นตัดสินใจทดลองให้ลูกบริโภคอาหารแบบวีแกนการรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งของการหันมาบริโภคอาหารวีแกนช่วงที่มันมีฝุ่นเยอะอะคนเราเพิ่งจะแบบว่าหันมาว่าแบบทำไมอากาศโลกเรามันเปลี่ยนโลกเรามันร้อนแล้วเราจะอยู่ยังไงแต่ว่าไปดูส่วนหนึ่งที่มันเป็นแบบปัจจัยหลักๆเลยก็คือตดของวัวตดของสัตว์อะไรเงี้ยแล้วการทำปศุสัตว์มันทำให้โลกเรามันร้อนกว่ารถยนต์อีกคือมันน่าตกใจมากว่าแบบเฮ้ยตดวัวมีอานุภาพขนาดนั้นเลยเหรอก็เลยแบบเฮ้ยการที่เราเลิกนมวัวนี่มันก็ช่วยนะเนี่ยแล้วก็แบบว่าการผลิตอาหารที่มาจากพืชล้วนมันสร้างคาร์บอนฟุตพริ้นท์น้อยกว่าโปรเซสของสัตว์เยอะมากโดยเฉพาะวันนี้นะครับที่หอพักอำนวยทรัพย์ก็ได้นำขยะรีไซเคิลมาให้นะครับคุณป้าวีความพยายามที่จะไม่สร้างคาร์บอนฟุตพริ้นท์แฝงตัวอยู่ในหลายพื้นที่ของประเทศไทยอย่างเช่นชุมชนร่วมสุข2ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีแห่งนี้เราเรียกว่าขยะกำพร้าขยะตรงนี้สามารถที่จะเอาไปเป็นเชื้อเพลิงทางเลือกเป็นพลังงานทางเลือก
ทดแทนพลังงานถ่านหินนะครับ จะเอาไปใช้เผาใน เศษอาหารเหลือจะไม่ถูกทิ้งให้เน่าเสีย ซึ่งจะสร้างก๊าซมีเทนที่จะส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อน แต่จะนำขยะเปียกเหล่านี้ไปแปรสภาพเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ที่สร้างก๊าซออกซิเจนให้กับสิ่งแวดล้อม ถ้าเราจะมาทำงานเรื่องขยะนะเราอย่าไปยึดกรอบว่าถ้าเป็นเศษอาหารจะต้องเอาไปทำปุ๋ยหมักกันทุกบ้านนะจะต้องใช้ถังแบบนั้นแบบนี้นะไม่ต้องอยู่คุณทำอะไรก็ได้ที่จะทำให้มันเกิดประโยชน์ที่สุด แม้กระทั่งคุณจะเอาไปเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดคุณจะมีวิธีในการจัดการบริหารยังไงก็ตามเราไม่ยึดถือแต่ว่ามันให้เกิดประโยชน์และไม่ให้เกิดเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม การจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคนในชุมชน เรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อม เริ่มต้นด้วยการที่คุณเกียรติศักดิ์ทำเป็นตัวอย่าง ประธานชุมชนแห่งนี้ประสบความสำเร็จในการปลูกฝังให้ลูกบ้านช่วยกันคัดแยกขยะ ทั้งขยะเปียก ขยะรีไซเคิล และขยะอันตราย ความโดดเด่นของหมู่บ้านแห่งนี้คือเป็นชุมชนต้นแบบปลอดถังขยะ ผมไปเห็นหลายที่แล้วว่าพอไม่มีถังขยะในการบริหารจัดการขยะมันง่ายกว่าที่มีถัง ผมมีประสบการณ์จากการดูงานแล้วก็จากการศึกษาต่างๆเนี่ยผมพบว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีถังขยะเนี่ยมันจะดีขึ้น เพราะว่าเรายิ่งเพิ่มถังขยะมันก็ยิ่งเยอะ เพราะว่าเราอำนวยความสะดวกให้เขาในการทิ้งขยะ ปริมาณขยะตอนนี้ของผมเฉพาะตัวในบ้านผมเนี่ยแทบจะเหลือศูนย์เพราะฉะนั้นผมมองเห็นว่าถ้าชุมชนของเราเนี่ยไม่มีถังขยะเนี่ยจะทำให้การบริหารจัดการเรื่องของขยะและปริมาณขยะมันลดลง ความคิดก่อให้เกิดพฤติกรรมก็คือสิ่งที่เราทำความคิดนี่ก่อให้เกิดพฤติกรรมและพฤติกรรมเนี่ยที่เราทำเนี่ยมันจะก่อให้เกิดความเคยชินเราทำอะไรทุกวันมันเคยชินใช่ไหมและความเคยชินนี่แหละที่จะก่อให้เกิดอุปนิสัย พฤติกรรมที่เราทำทุกวันเนี่ยเราทำทุกวันนี้เราทำบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเกิดความเคยชินพอเราไปเห็นขยะที่ไหนเราก็มาเก็บ ถ้าวันไหนที่เขาเริ่มลงมือทำนะผมเชื่อว่าเขาจะไปได้ไปต่อทำจนเป็นกิจวัตรเนี่ยมันจะอยู่ในจิตใต้สำนึกทำไปโดยอัตโนมัติเลยไม่ต้องสั่งความคิดของเราเนี่ยไม่ต้องสั่งแล้วจิตใต้สำนึกมันเป็นคนสั่งให้เราต้องทำ ตอนนี้ในสังคมไทยเราจะเห็นได้ว่าทุกภาคส่วนพยายามมีส่วนร่วมในการสร้างวัฒนธรรมรักโลกมากยิ่งขึ้น แต่จะทำอย่างไรให้วัฒนธรรมนี้ไม่เป็นเพียงแค่กระแสที่ผ่านมาแล้วผ่านไปแต่ยั่งยืนและสามารถเข้าถึงได้โดยคนทุกกลุ่มที่ผ่านมาเราอาจจะมองว่าการรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องยากและเป็นเรื่องเฉพาะของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่จริงๆเราไม่ใช่ค่ะมันเป็นเรื่องของเราทุกคนมันดูอาจจะเริ่มต้นยากแต่ถ้าไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนเริ่มที่ตัวเราก่อนค่ะ จริงหรือเปล่าที่ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจเป็นปัจจัยสำคัญในการอนุรักษ์ธรรมชาติร่วมกันที่จริงแล้ววัฒนธรรมรักโลกนั้นเป็นสิ่งที่คนทุกระดับทำได้ไม่ใช่ทำได้เฉพาะคนมีอันจะกินเท่านั้นแล้วเราล่ะจะมีส่วนกับการรักโลกได้ยังไงก็คงต้องเริ่มจากความเข้าใจของตัวเราที่มีต่อสิ่งแวดล้อมและเริ่มลงมือทำในแบบของตัวเองเช่นลดการบริโภคเกินจำเป็นใช้ของทุกสิ่งให้คุ้มค่าก่อนจะทิ้งเมื่อแต่ละคนค่อยๆลดผลกระทบของตัวเองที่มีต่อสิ่งแวดล้อมก็จะเกิดการสร้างระบบนิเวศในการรักโลกขึ้นมาใหม่ไม่ว่าเราจะเป็นใครในสังคมก็สามารถช่วยกันสร้างวัฒนธรรมรักโลกได้ในแบบของตนเพราะโลกไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งและบัดนี้โลกต้องการความรัก
สองงามเนี่ยมันมีมานานแล้ว แต่การใช้เราใช้ถูกไหม อย่างป๋าบอกว่าหักคอรอจังหวะ เว้นวรรคไว้ให้ผู้ชมรู้สึกนึกกันเอาเอง มันแต่งเพลงเนี่ยถ้าจะทะลึ่งก็ต้องมีชั้นเชิง ถ้าไม่มีชั้นเชิงมันไม่มีศิลปะ คือบางทีเราดูเจตนาออก ต้องอยู่กับคนไทยตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่ฟังได้หมด